บื่อจังเลยน้ำก็ไม่มีกินคอก็แห้งอ๋อเฮ้ยน้ำมันน้ำฝนนี่ว่ามันไหลมาได้ไงวะเนี่ยคอแห้งอยู่พอดีเลยดื่มแล้วนะมันปวดหัวเงี้ยเนี่ยอ๋อน้ำจังเลยอ่ะพอเติ้ลกับพี่นุ๊กุ้งก็ไม่อยู่จะปั่นจักรยานออกไปหน้าปากซอยไปซื้อน้ำเองก็กลัวรถจะชนพอเติ้ลก็ไม่ซื้อน้ำมาเติมให้เราอีกเบื่อจังเลยน้ำก็ไม่มีกินคอก็แห้งอ๋อเฮ้ยมันต้นมะพร้าวนี่ว่าจะปีนขึ้นไปกินน้ำมะพร้าวมันก็สูงเกินไปกลัวจะตกมาขาหักเดี๋ยวพอเติ้ลก็จะเป็นห่วงอีกเซ็งจังเลยอ่ะเฮ้ยน้ำมันน้ำฝนนี่ว่ามันไหลมาได้ไงวะเนี่ยฝนก็ไม่ได้ตกนี่นะหรือว่ามันจะไหลค้างตั้งแต่เมื่อคืนแต่อะไรก็ช่างเถอะคอแห้งอยู่พอดีเลยไปเอาอะไรมาลองดื่มดีกว่าคอแห้งมาทั้งวันแล้วเติ้ลก็ไม่ซื้อน้ำมาเติมให้เราเลยทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้คนโบราณเขาว่าไว้น้ำฝนน่ะเพราะมันเย็นอยู่แล้วดื่มแล้วชื่นใจA few minutes later อุ้ยก็ลองได้เยอะดีเหมือนกันนะเนี่ยแถมใส่กิ้งเลยอย่างนี้ก็ดื่มได้สบายเลยคอแห้งอยู่พอดีเลยดื่มแล้วนะเย็นสดชื่นเย็นสดชื่นดีจังเลยอีกสักอึกแล้วกัน5 minutes later โอ๊ยมันปวดหัวเงี้ยเนี่ยโอ๊ยน้องการ์ตูนจ๋าพี่กลับมาแล้วจ้าพี่จูเนียร์ไปไหนมาหรอน้องตูนรอตั้งนานเลยอ๋อพี่ก็ไปหาอาหารมาให้น้องตูนไงจ้าแต่ช่วงเนี้ยกบเขียดมันไม่ค่อยมีให้จับเลยพี่ขอโทษด้วยนะจ้าน้องการ์ตูนไม่เป็นไรจ้าแค่พี่จูเนียร์กลับมาน้องก็ดีใจแล้วเฮ้ยชาติที่แล้วเราเป็นหมาเหรอเนี่ยบอกนะว่าน้ำดื่มที่เราดื่มไปเมื่อกี้มันจะทำให้เราระลึกชาติได้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้ยแต่ยังปวดหัวเลยนะโอ้ยโอ้ยอ้าโอ้ยอ้า